จาก EP ออมเซตี้ระลึกชาติได้เป็นคนรักของฟาโรห์เซติที่หนึ่งกลับชาติมาเกิดที่ผ่านมาเราได้ทำความรู้จักเธอผ่านไทม์ไลน์ชีวิตคร่าวๆตั้งแต่เกิดจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตณเมืองอาไบดอสประเทศอียิปต์ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายจากชีวิตการทำงานของเธอเรื่องราวความรักที่เหนือธรรมชาติเหนือการเวลาอันอัศจรรย์ที่ได้โลดแล่นเป็นจริงในช่วงชีวิตของเธอที่เธอได้บันทึกเอาไว้ในบันทึกงานเขียนและหนังสือมากมายเธอได้สอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับชีวิตของเธอเอาไว้เรามาติดตามกันค่ะกับตอนแรกของเรื่องเล่าแห่งการเวลาเบนเทรชิตหญิงผู้เป็นความสุขของใจแห่งฟาโรห์เซติที่หนึ่งฉากรักโรแมนติกอันเป็นนิรันดร์แสนหวานระหว่างฟาโรห์เซติที่หนึ่งและเบนเทรชิตที่เคยเกิดขึ้นจริงจากการระลึกชาติของออมเซตี้นี้เป็นรายละเอียดแบบจัดเต็มที่ออมเซตี้ได้เล่าเอาไว้เราไปฟังกันค่ะในเมืองศักดิ์สิทธิ์อาไบดอสอันเก่าแก่ที่ซึ่งหุบเขาแห่งนายอันเขียวขจีบรรจบกับผืนทรายสีทองแดงอันแห้งแล้งของทะเลทรายตะวันตกมีวิหารหินปูนสีขาวอันงดงามตั้งตระหง่านอยู่คู่ฟ้าดินมาช้านานวิหารแห่งนี้โด่งดังด้วยรูปทรงตัวแอลอันลึกลับโบสถ์7หลังที่ประดิษฐานเทพเจ้าสำคัญของอียิปต์โบราณและภาพสลักนูนต่ำอันงดงามละเอียดอ่อนที่บรรยายถึงเทพเจ้าเหล่านั้นบริเวณรอบนอกด้านทิศใต้ของวิหารเคยมีสวนอันเขียวชอุ่มสระบัวอันกว้างใหญ่รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ารายล้อมด้วยดอกมะลิดอกยี่โถดอกกระถินและดอกเบญจมาศแคระรวมถึงต้นแมนเดรกและผักบุ้งทั้งหมดนี้อบล้อมด้วยต้นทับทิมต้นอินทผลัมและต้นมะเดื่อณที่แห่งนี้เช้าวันหนึ่งเมื่อประมาณ 3,000 ปีก่อนเด็กหญิงวัย 14 ปีนามว่าเบนเทรชิตหมายถึงพินแห่งความสุขกำลังเดินเล่นชมดอกไม้ใต้ท้องฟ้าสีครามสดใสพลางฮัมเพลงเบาๆบังเอิญว่าในวันเดียวกันนั้นฟาโรห์เซติที่หนึ่งผู้ยิ่งใหญ่แห่งคันธนูในทั่วทุกแดนผู้นำแห่งยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาผู้ทรงรับผิดชอบการก่อสร้างวิหารแห่งนี้เสด็จมายังอาไบดอสเพื่อตรวจสอบความคืบหน้าของการก่อสร้างมหาวิหารอันยิ่งใหญ่ซึ่งมีจุดประสงค์เพื่อเป็นที่สถิตวิญญาณของพระองค์เองรวมถึงเพื่อตรวจสอบอาณาเขตอันกว้างใหญ่ของวิหารพร้อมกับเหล่านักบวชและข้ารับใช้ขณะเสด็จผ่านสวนพร้อมกับข้าราชบริพารฟาโรห์ผู้ทรงเสน่ห์พระชนมายุ50 พรรษาทรงสะดุดพระกันกับเสียงเพลงอันไพเราะและทอดพระเนตรเห็นเด็กหญิงเบนเทรชิตซึ่งเงยหน้าขึ้นมองพระองค์ผ่านมวลดอกไม้และใบไม้เด็กหญิงพยายามคำนับอย่างนอบน้อมแต่ด้วยความประหม่าจึงทำท่าทางงุ่มง่ามเซติทรงพอพระทัยในความซุ่มซ่ามนั้นจึงทรงพระสวนและเรียกเด็กหญิงเข้ามาหาลุกขึ้นเถิดหนูน้อยเจ้าชื่ออะไรพระองค์ตรัสถามเบนเทรชิตฝ่าบาทเธอตอบอย่างประหม่าเจ้ารู้ไหมว่าข้าคือใครเจ้ารู้จักชื่อของข้าไหมนิโซเบติเมนมาตราเพคะพ่อแม่ของเจ้าเป็นใครหนูน้อยหม่อมฉันเป็นเด็กกำพร้าแม่ของหม่อมฉันเป็นแม่ค้าขายผักท่านเสียชีวิตเมื่อหม่อมฉันอายุ3 ขวบพ่อของหม่อมฉันเป็นทหารตอนนี้ท่านประจำการอยู่ที่วาซิดเพคะแล้วตอนนี้เจ้ากำลังทำอะไรอยู่หม่อมฉันเป็นนักบวชหญิงของเทพีไอซิสหม่อมฉันกำลังศึกษาอยู่กับอาจารย์อันเทฟมหาปุโรหิตของเราเพื่อที่จะได้มีส่วนร่วมในละครลึกลับอันศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับการประสูติการสิ้นพระชนและการฟื้นคืนพระชนของเทพโอซิริสจากนั้นก็เกิดความเงียบขึ้นเป็นเวลานานในระหว่างนั้นเซติจ้องมองเด็กหญิงหน้าตาสะสวยผู้นี้ซึ่งดูแตกต่างจากผู้คนมากมายที่อยู่รายล้อมพระองค์ไม่ว่าในเมมฟิสทีฟหรือเมืองอื่นๆของอียิปต์ในส่วนของเบนเทรชิตเธอรู้สึกยากที่จะสบพระเนตรของกษัตริย์โดยตรงแม้ว่าในไม่ช้าเธอก็จะตระหนักได้ว่าพระองค์ทรงมีรูปโฉมงดงามและถึงแม้ว่าสายพระเนตรของพระองค์จะดูดุดันขึงขังและลึกซึ้งเพียงใดเธอก็คิดว่าไม่ได้ดูน่ารำคาญหรือใจร้ายอย่างที่เห็นเลยหลังจากพบกันครั้งแรกนั้นเธอก็ได้พบพระองค์อีกหลายครั้งระหว่างทางไปหรือกลับจากสวนคืนหนึ่งฟาโรห์ประทับอยู่ตามลำพังริมสระบัวบังเอิญเบนเทรชิตเดินผ่านมาอาจจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามฟาบาททรงยิ้มให้เธอและตรัสว่ามาสิหนูน้อยมานั่งข้างๆข้าเมื่อเธอนั่งลงพระองค์ก็ทรงจับมือเธอและจุมพิษเด็กหญิงตกใจกลัวฟาบาทจึงบอกให้เธอวิ่งให้เร็วที่สุดและอย่ากลับมา
เธอจึงวิ่งไปแต่ก็วิ่งไปได้ไม่ไกลนักเมื่อถึงสุดสวนเธอก็หันกลับไปมองและเห็นพระองค์ประทับอยู่โดยทรงใช้พระหัตถ์ปิดพระพักตร์เธอจึงค่อยๆเดินกลับไปหาพระองค์เซติทรงหาข้ออ้างต่างๆนานาเพื่อยืดเวลาการเสด็จออกจากอไบดอสและตลอดเวลานั้นเบนเทรชิตจะพบกับพระองค์ในสวนหลังจากมืดและณที่แห่งนี้พวกเขาได้กินห่านดิบคำอียิปต์โบราณที่หมายถึงการกินผลไม้ต้องห้ามเหตุที่ต้องห้ามเพราะเบนเทรชิตเป็นทรัพย์สินของวิหารและไม่มีใครได้รับอนุญาตให้แต่ต้องเธอถ้าเบนเทรชิตเป็นหญิงม่ายหญิงหย่าร้างหรือหญิงที่เป็นอิสระจากพันธสัญญาทั้งปวงสถานการณ์เช่นนี้คงเป็นที่ยอมรับได้เพราะการได้เป็นสนมของกษัตริย์ถือเป็นเกียรติแต่เนื่องจากเด็กหญิงเป็นนักบวชหญิงพรหมจารีของไอซิสความสัมพันธ์นี้จึงถือเป็นการละเมิดกฎหมายทางศาสนาอย่างร้ายแรงในยุคนั้นเบนเทรชิตถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากมหาปุโรหิตอันเทฟเหล่านักบวชระดับล่างและนักบวชหญิงคนอื่นๆเมื่อมีคนหนึ่งแจ้งอันเทฟว่าเบนเทรชิตกำลังตั้งครรภ์นักบวชจึงบังคับให้เธอลงไปที่สุสานของโอซิริสใต้เกาะโอซิเรียนด้านหลังวิหารเซติและพยายามบังคับให้เธอสารภาพความผิดในตอนแรกเด็กหญิงปฏิเสธที่จะตอบคำถามของเขาแต่เมื่อเขาบังคับให้เธอวางมือบนรูปปั้นของโอซิริสเธอก็ไม่สามารถโกหกได้ในที่สุดเธอก็ยอมรับว่าเป็นความจริงเธอมีคนรักในเวลานี้เองที่เซติถูกบังคับให้เสด็จออกจากอไบดอสเนื่องจากเกิดปัญหาในนูเบียและเหมืองทองคำในทะเลทรายตะวันออกพระองค์ตรัสกับเบนเทรชิตว่าจะเสด็จกลับมาในเร็วๆนี้และจะประทับอยู่เป็นเวลานานขึ้นไม่กี่วันต่อมาเหตุการณ์ต่างๆเริ่มดำเนินไปอย่างรวดเร็วเมื่อเรือลำสุดท้ายของขบวนเสด็จของกษัตริย์ลับหายไปอันเทฟก็เรียกเบนเทรชิตมาสอบสวนอีกครั้งในระหว่างนั้นเธอถูกบังคับให้ตอบและได้ยอมรับว่าเซติที่หนึ่งเป็นคนรักของเธอนักบวชกล่าวกับเธออย่างตรงไปตรงมาว่าความผิดของเธอต่อเทพีไอซิสมีโทษถึงตายตามกฎหมายจะไม่มีการตัดสินประหารชีวิตโดยปราศจากการพิจารณาคดีอย่างยุติธรรมก็ย่อมทำไม่ได้สิ่งนี้ทำให้อันเทฟตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกหากดำเนินการตามกฎหมายความลับก็จะไม่สามารถรักษาไว้ได้ดังนั้นเบนเทรชิตเมื่อตระหนักได้อย่างฉับพลันว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ร้ายแรงเพียงใดจึงตัดสินใจปกป้องชื่อของชายคนเดียวที่เธอรักและปลิดชีพตัวเองเธอฆ่าตัวตายและเมื่อเซติเสด็จกลับมายังอไบดอสและตรัสถามถึงเธอพระองค์ก็ทรงตกพระทัยและเสียพระทัยอย่างสุดซึ้งเมื่อทราบข่าวการเสียชีวิตของเธอข้าจะไม่มีวันลืมเธอพระองค์ทรงปฏิญาณกับพระองค์เองเป็นเวลา 3,000 ปีพระองค์ไม่เคยลืมเธอเลยโปรดติดตามตอนต่อไปสิ้นสุดการตามหาหญิงผู้เป็นที่รักถึง 3,000 ปีอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจและอัปเดตวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Histozone ค่ะ